เราจะไปหาสถานที่ซ้อมแบบฟูลเซตนะครับของเซตใหม่นี้คือการที่เราแสดงสดนะครับการที่เรามาอยู่ตรงนี้มันก็เป็นการจำลองได้เหมือนจริงมากยิ่งขึ้นเราก็เหมือนส่วนมากในห้องมันจะเป็นการเช็คในอินเอียร์ซะมากกว่าแล้วก็เป็นแบบทำซาวเนี่ยฮะอันนี้มันก็จะเห็นภาพชัดขึ้นจริงๆมันก็สำคัญทั้งสองส่วนสองแบบการที่เราไปนอกสถานที่คือเราได้ใช้ลำโพงจริงๆซึ่งมันก็เป็นการที่เราเหมือนไปเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้คนได้รับฟังกันพร้อมครับโอเคครับย้อนกลับไปเมื่อตอนผมอยู่ม.3 สมาชิกผมมีทั้งหมด7คนผมโตมาในรูปแบบที่ผมถูกบูลลี่เยอะมากเลยพี่ไอ้ลูกตุ๊ดไอ้ตุ๊ดอะไรเงี้ยผมก็จะถูกเพราะแต่ก่อนเวลาผมสั้นอะไรเงี้ยแล้วหน้าผมมันดูหวานมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบทำตัวหน่อมแนมตอนนั้นผมไม่มีที่ยืนเลยนะครับอันนี้พ่อแม่ไม่รู้นะอันนี้ทุกคนจะได้รู้พอพ่อแม่ผมไม่กล้าบอกพ่อแม่ด้วยซ้ำว่าผมถูกบูลลี่เพราะว่าใจผมอยากเล่นดนตรีกับเพื่อนแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาผมย้ายโรงเรียนหรือเปล่าอะไรผมพักเที่ยงพักอะไรผมก็ไปอยู่กับพีทห้องอีกห้องนึงอะไรเงี้ยตอนนั้นมันก็ช่วงเคว้งด้วยครับเพื่อนไม่มีเรียนก็มีเรียนแล้วก็เราก็มีสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ก็คือวงนะครับผมก็ไปบอกว่ากูจะเอาจริงเอาจังแล้วนะพีทงั้นเราลองมาตั้งชื่อวงกันจริงจังเถอะก็ลงด้วยแบ็คบ้างลงด้วยโอ้โหหลายอย่างเลยพี่คือผมมันก็ถูกบูลลี่มาด้วยผมก็ถ้ามึงจะบูลลี่กูขนาดนี้แล้วก็กูใช้ชื่อนี้ให้มึงก็ได้อะไรเงี้ยผมชอบชื่อนี้นะผมบอกก่อนว่าผมชอบชื่อนี้ทั้งที่ตอนนั้นน่ะเราก็โดนบูลลี่เรื่องนี้นะแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ถ้าคุณจะบูลลี่ผมก็ใช้ชื่อนี้ไปเลยดิแล้วมันก็โหยพีทก็ชอบทุกคนก็ชอบหมดผมก็ชอบผมก็เลือกใช้ชื่อนี้มาเพราะว่าเราอ่ะชอบด้วยความที่แบบโอเคคำมันสวยตัวอักษรมันเท่แล้วเราก็ใช้ชื่อนั้นจนวันหนึ่งมันมีประเด็นเกิดขึ้นมันเคยมีดราม่าถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยไปเขียนสัมภาษณ์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็หยิบมาพูดในลักษณะแบบนิดเดียวอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เห็นเจตนาว่ามันดีมันไม่ดีนะมันหรืออะไรเงี้ยเขาไม่รู้เขาก็ตัดสินของเขาไปว่าเฮ้ยมึงเคยไปเล่นเป็นนี้มึงเหยียดเพศอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือผมไม่เคยเหยียดเพศเลยครับชื่อเนี้ยพาผมสนุกกับชีวิตในวัยเรียนผมไปแข่งดนตรีกับเพื่อนจนถึงตอนเจอปัญหาก็เป็นชื่อที่สอนผมมันต้องเป็นชื่อนี้เพราะว่าชื่อนี้มันคือเราครับความเป็นแบล็คบีนนั่นเป็นความที่ซอสแม่งออกมาจากพวกเรา4คนทั้งซอสจากดนตรีซอสจากคำพูดซอสจากการกระทำสุดท้ายแล้วมันก็คือเรามันคือสิ่งที่แบบหล่อหลอมให้เราเป็นเราอ่ะนั่นแหละนั่นคือคำนิยามของแบล็คบีนตอนนี้นี่คือ EP แรกของแบล็คบีนชื่อว่า EP Night Time Has Come ที่ประกอบไปด้วย Blue Postcard Dance With Me Moon Wish This Night นี่คือจุดกำเนิดของพวกเราคือ EP นี้ได้ครับSo verse 1 it feels a bit short to me ผมรู้จักกับพี่เฮนรี่น่าจะย้อนกลับไปสัก2 ปีก่อนแล้วครับอยากลองมีโอกาสมิกเพลงกับฝรั่งสักทีนึงอะไรเราก็เลยส่งกันไปพอส่งเพลงไปก็คุยกันถูกคอครับแล้วก็เคยได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่เฮนรี่อัลบั้ม Fall on Earth ด้วยซึ่งผมอยากหาใครสักคนมาโปรดิวซ์ด้วยเพราะว่าผมตันผมก็เลยบอกเขาตามตรงเขาก็ดูตื่นเต้นกับเรานะครับเขาก็ดูแบบทำ Yeah I'm really excited man Me too It's going to be fun Yeah So I think we will find a good bass sound
some amps that you like, just like plug in for now, and vocal that you're happy with. ผมรู้สึกว่ามันสนุกตรงที่เราสามารถแบบหยิบยกอะไรมาเล่าหยิบยกอะไรมานำเสนอหรือว่าเป็นในเรื่องของบรรยากาศที่เราได้ทำอยู่ด้วยกันผมอัดกีตาร์ผมก็เห็นหน้าพีทเห็นหน้าบูมเห็นหน้าเกมมันรู้สึกแบบมัน powerful นะมันแบบมันรู้สึกดีที่แบบว่าโอเคทุกคนอยู่ในห้องเดียวแล้วเพื่อมาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าตรงนั้นน่ะมันแตกต่างจากอัลบั้มอื่นมากเลยอะอันนี้ผมเปิดให้ทุกคนดูว่าผมทำงานหนักมากในการที่คัด12เพลงนี้ออกมามันไม่ใช่มีแค่12เพลงแล้วมันจบอะไรเงี้ยมันต้องมีหลายเพลงให้เขาพูฟให้เขาเลือกด้วยมันมีทั้งวงมีทั้งค่ายเพลงบิลลี่มีทั้งโปรดิวเซอร์มิสเตอร์เฮนรี่แต่ว่าผมก็รักมันนะไว้วันหนึ่งจะทำเป็นเพลงไซบีให้ทุกคนฟังแอบชอบมันจริงๆจะเอาเพลงนี้มาไว้กับ If This Is Love เพราะมันมีความเป็นฟังก์เหมือนกันอะไรเงี้ยให้มันเชื่อมๆกันแต่ว่าสุดท้ายมาฟังแล้วมันไม่เข้าผมว่าข้อดีของแบ็คบีนอย่างหนึ่งก็คือการที่เราทำต่อเนื่องครับเราไม่ได้ว่าเราทำเพลงเดียวแล้วหายไปเป็นปีเลยเราค่อนข้างมีแผนชัดเจนแล้วโอเคปีนี้เราจะปล่อยทั้งหมด12เพลงนะผมก็บอกเพื่อนว่าผมจะทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ก็ปล่อยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเริ่มแล้วครับประวัติศาสตร์เพลงเริ่มต้นแล้วฮะด้วยกีตาร์โปร่งตัวนี้ผมกำลังจัดกีตาร์โปร่งนะครับเพลงแรกชื่อเพลงว่า Away นะครับsound check ลองเพลงได้ไหมครับครับโอเคส่งบาร์ครับผมคิดว่าเพลง Away เป็นเพลงที่ represent อัลบั้มนี้ได้ดีที่สุด verse เป็นภาษาไทยฮุกเป็นภาษาอังกฤษด้วยเรื่องของตัวคอร์ดที่ผมใช้แล้วก็บวกกับกีตาร์โปร่งที่มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความไทยจัดๆอะไรเงี้ยมีความเป็นเพื่อชีวิตอยู่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามัน represent ทั้ง culture คนไทยrepresent ทั้ง Backbeat กำลังจะล็อกขึ้นมัน represent ที่เรากำลังจะอินเตอร์ด้วยอะไรเงี้ยwalk away than wasting more tears your illusion and illusion มันเป็นครั้งแรกที่เราได้ทำ12 แทร็กในครั้งเดียวแล้วเรามากินนอนอยู่ที่นั่นเลยก็คือมันเป็นอะไรที่บ้าและแปลกใหม่มากสำหรับผมเหมือนเมื่อกี้โปรดิวเซอร์พี่เฮนรี่บอกว่าเขาอยากที่จะให้ทุกคนแบบมีส่วนร่วมอะไรเงี้ยอัดกีตาร์โปร่งเสร็จก็ไปอัดเบสอะไรเงี้ยคือเขาไม่อยากให้อัดแบบว่าทีเดียวรวดอะไรเงี้ยแต่ว่าจะตั้งไมค์ไว้ก่อนแล้วอะไรเงี้ยครับทุกคนก็จะได้เหมือนกับมีหน้าที่ในการแบบทำด้วยกันอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าอีกคนนึงทำยาวๆคนนึงหลับอะไรเงี้ยประมาณนั้นคือพี่เฮนรี่ต้องบอกว่างี้คือผมอะมีเทสหลายๆอย่างที่ตรงกับเขามันแมทช์กันเราก็คุยกันแล้วก็ทำงานแบบโฟลว์มากคือผมเป็นคนที่ชอบแบบเสนอออปชันเยอะผมแบบจะเล่นแบบผมมีออปชัน1ออปชัน2ออปชัน3นะเราให้เขาแบบช่วยเลือกหน่อยแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่เลือกเขาจะชอบเอาผสมกันซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมคาดไม่ถึงผมรู้สึกดีมากอะมันมีหลายเบสหลายลายหลายท่อนที่ผมได้จากเขาดีชาร์ปหรือจะไม่เอาเลยYeah, let's try. โอเค Okay. จริงๆอัดไปแล้วนะครับอันนี้มาอัดแก้อีกรอบหนึ่งเพลงเดิมที่เดิมเลยเหมือนเดิมเป๊ะแต่อัดใหม่เพราะว่ารอบที่แล้วเราเล่นไม่ดีนะครับโทนเสียงไม่ได้แล้วก็
มีเรื่องของทามมิ่งนิดหน่อยที่ไม่ตรงนะครับกีตาร์โปร่งเป็นเครื่องดนตรีที่ผมคิดว่ายากที่สุดในอัลบั้มกับพี่เฮนรี่การอัดอัลบั้มใหม่อัลบั้มที่3ของเราผมรู้สึกว่าแบบว่าเขาห้ามอีดิทเลยแล้วเราต้องเล่นให้มันตรงที่สุดอ่ะมันมีทั้งเรื่องน้ำหนักมีทั้งเรื่องจูนมีทั้งเรื่องทัชชิ่งที่เราต้องจับมีทั้งเรื่องที่มันจะบอดหรือไม่บอดมันมีอะคูสติกในห้องรวมมาอีก5ปัจจัยนี้มันทำให้ยากมากในการคอนโทรลเสียงที่เราต้องการจริงๆเป็นไงเย็นป่ะ มาไม่เย็นร้อน ปิดแล้วเนี่ย สวัสดีครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการไมกิ้งกลองนะครับมาดูกันไมกิ้งก็คือการตั้งไมค์นะฮะในระดับและองศาที่ซาวด์เอนจิเนียร์หรือว่าโปรดิวเซอร์เราต้องการนะครับ Teach cup. Snare do side qua cup. It's I think easier. This bit maybe 2 hands. Try. I think easier to play. โอเคครับ อัลบั้มนี้เป็นการเดินทางที่ผมมองว่ามันรวบรวมทุกอย่างของการเดินทางของแบ็คบีนมาหมดแล้วโมเมนต์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดตั้งแต่ตอนม.ปลายเดินทางผ่านทุกอัลบั้มมาจนมาเป็นอัลบั้มนี้ครับ ผู้ฟังที่ฟังอัลบั้มเนี่ยที่เขาเคยติดตามแบ็คบีนมาก่อนเขาจะรู้ว่าแบ็คบีนเปลี่ยนไปยังไงบ้างอะไรครับแต่มันเปลี่ยนไปโดยที่ผมไม่ได้ไปยัดเยียดให้เขารู้สึกว่าเขาแบบกากระอ่วนแต่มันเป็นในฐานะที่แบ็คบีนโตขึ้นแล้วก็แบ็คบีนมีจุดยืนที่ชัดเจนขึ้นแบ็คบีนกำลังจะเขาเรียกว่าอะไรลอกคราบที่จะกลายไปเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่เปลี่ยนไปแต่ดีขึ้น อ๋ออยากได้อันนี้ด้วยใช่ไหมครับ ตื้อดื้อแต่ว่าของพี่เป็นโลออกเทปแอนดรอยครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันคงเป็นเลิกยามงามดีแล้วที่เราจะกลับไปสู่ออริจินของเรากลับไปสู่รากเหง้าของเราจริงๆ So good man. Thank you man. That is so good. มันเหมือนมันปลิ้นออกมาเนี่ยใช่ถูกต้องเลยแค่นั้นเลย ทุกเพลงก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้ยติดคอนเทนต์จัดโอเคแต่ว่าก็ยังเหลือ BV อยู่นะครับ ก็ยังมีอะไรทำอีกแต่สลับจะดูผมมองว่าสิ่งที่ประสบความสำเร็จของแบ็คบีนอย่างหนึ่งเลยครับผมก็ไม่เคยคิดนะครับว่ามันจะมีแบบเพื่อนสักคนหนึ่งที่มันแบบสนิทกันแล้วคุยกันได้กล้าพูดกันตรงๆที่มันรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวไปแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าอันนี้คือความสำเร็จแรกที่ผมรู้สึกว่าแม่งคือครอบครัวที่เป็นครอบครัวจริงๆ แค่มั่นใจอะไรก็ได้ ใช่ไหมครับครับ ใช่ครับทุกอย่างผ่านไปได้สวย เรียบร้อยอยู่ในกล้องแล้วเรียบร้อย โดยเฉพาะผม พวกเราคงไม่อยู่วันนี้ครับถ้าไม่มีแรงสปอร์ตจากทุกคนครับ ถ้าเรียกว่าแบ็คบีนผ่านความสำเร็จเนี่ยผมว่ามันอาจจะคือการที่มีแฟนคลับที่กลุ่มแฟนคลับที่เหนียวแน่น และเขาพร้อมที่จะซัพพอร์ตเรา แฟนคลับนะครับที่น่ารัก
เขาส่งเสบียงมาให้พวกเรานะครับ แล้วก็มี ครั้งที่แล้วเขาก็ส่ง ขอบคุณมาก บะหมี่ราเมกมาให้ ใช่ ครั้งนี้ส่งโคซองมาให้รู้สึกดีใจมากที่แบบไม่คิดเลยไม่เคยคิดเลยว่าแบบจะมีคนที่แบบรักเรามากมายขนาดนี้ทั้งนั้นที่บางทีเราอาจจะไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำแต่ว่าเพลงเนี่ยมัน Amazing มากที่เพลงเนี่ยมันไปหาคนฟังมันไปทัดใจเขาแล้วเขาก็รู้สึกถึงมันได้ว่าเราเนี่ยหวังดีอะไรเราต้องการจะสื่ออะไร แล้วเขาก็เข้าใจเรามันแมทช์กันนะครับอีกแล้วครับอักเกรนขอบคุณมากครับวันนี้ได้รับของขวัญทุกคนอักเกรน และในขณะเดียวกันแฟนเพลงเขาก็ที่เขาชอบแบ็คบีนเขาก็รู้สึกว่าแบ็คบีนอ่ะมาฮีลใจเพลงที่ผมเขียนอ่ะมันก็ประสบความสำเร็จแล้วในทางของมัน แต่ว่าก็แค่ไม่ได้เป็นในวงกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมอะฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ไม่ต้องอะไรมากขอแค่เรามีเพลงของวงตัวเอง ขึ้นไปเล่นด้วยเพลงที่เราสร้างขึ้นมาเอง แล้วคนร้องได้ แต่ว่าสำหรับผมอะมันยังมีความสำเร็จอีกเยอะที่เราอะอยากจะไปทำ แต่ยังเหลืออีกหลายขั้นมากๆที่เรายังไปไม่ถึงและซึ่งตอนเนี้ยผมก็พยายามที่จะพัฒนาในจุดนั้นอยู่เพลงฮิชเพลงฮิช ผมอยากให้คนจดจำแบ็คบีนก็คือวงดนตรีอาร์ติสที่มีคุณภาพแล้วกันฮะอยากให้เป็นตำนานถ้าพูดถึงแบบวงดนตรีในยุคนี้นะวงดนตรีในแนวนี้นะอยากให้มีเราอยู่ในนั้นนะฮะ อันนี้คือรีวอร์ดแรกที่เราได้นะครับ สำหรับผมมองว่าผมอยากให้คนจดจำแบ็คบีนคือคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อความฝัน เป็นเพื่อนกันรักกันผมอยากให้เขาจดจำนะครับภาพนั้นมากกว่าครับ หลังจากปล่อยอัลบั้มไป ผมอยากจะเอาสิ่งที่เราเป็นทั้งหมดนะครับ ให้คนในวงกว้างได้เห็นมากขึ้น อยากให้คนเข้าใจในแก่นของเราจริงๆครับว่าเราพยายามสื่ออะไร เราพยายามที่จะพรีเซนต์อะไร เปรียมกับผมอยู่ที่นี่ 2 เดือนครับ แล้วตอนนี้มันได้เวลากลับบ้านแล้ว ก็มีอันหลงมาเนี่ยใจหายนะไทม์เกมบูมพีทคือครอบครัว DNA เราอาจจะไม่ตรงกันแต่ผมคิดว่าความรู้สึกเราคือ DNA ที่ตรงกันขอบคุณครับ นี่ดูนี่เสร็จทุกเพลงครับเดี๋ยวตอนนี้เหลือไม่เพียงเดียวครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องมาหาพี่ลี่กำลังดูอยู่ว่าจะมีเสร็จวันไหนนะครับก็ so far so good หิวข้าวแล้ว